วัสดีทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คลาสเรียนสอนถักตะกร้าโครเชต์เชือกร่มนะคะพาร์ทนี้เป็นพาร์ทของการถักโครงตะกร้าโดยจะใช้วิธีการถักเมคาเม่นะคะการถักโครงตะกร้าจะสอน3แบบด้วยกันนะคะแบบแรกเป็นการสอนถักแบบก้ามปูหรือแบบแบนซึ่งจะเอาไว้ถักบริเวณด้านข้างของตัวตะกร้านะคะแบบที่2เป็นการถักแบบกลมนั่นก็คือพันเป็นวงกลมให้คลุมทั่วเส้นอลูมิเนียมนะคะก็จะถักแบบกลม2ส่วนก็คือขอบบนกับขอบล่างแบบที่3นั่นก็คือการถักแบบเกลียวจะถักแบบเกลียวในส่วนนี้นะคะซึ่งแบบเกลียวจะเกิดลายสวยงามจะเป็นส่วนที่เราโชว์ตรงหูจับพอดีนะคะเอาละค่ะในคลิปนี้จะเริ่มการสอนถักแบบแบนนะคะเราจะถักตรงด้านข้างของโครงตะกร้าซึ่งได้ถักมาเป็นตัวอย่างแล้ว2ซี่แล้วนะคะเริ่มต้นให้เราตัดเชือกมานะคะเทคนิคการตัดเชือกให้ออกมาพอดีนะคะเราจะต้องตัดเชือกออกมาให้มีความยาวเท่ากับซี่ที่เราจะถัก10เท่านะคะโดยเราวัดเชือกอย่างนี้ก็คือ1เท่านะคะก็ให้เราวัดไป5ครั้งครั้งที่1นะคะครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5เมื่อวัดมาได้5เท่าเราก็ทบครึ่งหนึ่งก็จะเป็น10เท่านะคะก็จะได้เชือกออกมาพอดีนะคะก็ให้เราตัดเชือกออกมานะคะจากนั้นให้เราเริ่มต้นถักโดยการคล้องเชือกเข้าไปแล้วก็แบ่งครึ่งโดยการจับปลายให้เท่ากันแบบนี้นะคะแล้วก็ดึงขึ้นให้สุดใช้นิ้วกลางกดไว้นะคะวิธีการถักให้เรานำปลายเชือกอีกด้านหนึ่งวางทับบนเส้นลวดนะคะส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่เหลือให้เราวางทับไปบนเส้นไหมก่อนจากนั้นลอดโครงนะคะมาโผล่ตรงนี้นะคะมาโผล่อีกฝั่งค่ะปลายนิ้วกลางเรายังกดไว้ตลอดนะคะจากนั้นก็ดึงทั้ง2ฝั่งแบบนี้นะคะดึงทั้ง2ฝั่งโดยที่นิ้วกลางเรายังกดเชือกไว้นะคะขั้นตอนต่อไปให้ทำเหมือนกันแต่สลับข้างนะคะสลับข้างในการเริ่มต้นพาดเชือกนะคะจากนั้นให้นำอีกฝั่งทำเหมือนกันเลยค่ะพาดเชือกมาด้านบนนะคะจากนั้นก็ดึงเชือกมาโผล่อีกฝั่งหนึ่งแบบนี้นะคะให้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะแล้วก็ดึงปลายเชือกทั้ง2ข้างต่อไปก็ให้สลับข้างโดยทำเหมือนเดิมเลยนะคะวางเชือกกล้มพาดเส้นลวดอีกฝั่งหนึ่งก็ลอดเข้าไปใต้โครงนะคะมาโผล่อีกฝั่งหนึ่งค่ะจากนั้นก็ดึงปลายของไหมเชือกร่มแบบนี้นะคะต่อไปก็ทำเหมือนเดิมโดยการสลับฝั่งค่ะแล้วก็ดึงปลายเชือกร่มทั้ง2ฝั่งนะคะเห็นไหมคะก็จะเริ่มออกมาเหมือนตรงนี้แล้วนะคะก็ให้เราทำสลับฝั่งแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆจนสุดซี่โครงนี้ก็ให้เราทำสลับฝั่งแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะก็ค่อยๆทำไปก็ดึงแค่พอประมาณนะคะไม่ต้องดึงแน่นเกินไปแล้วก็ไม่หลวมเกินไปนะคะให้ดึงด้วยน้ำหนักมือที่เท่าๆกันแล้วให้ดึงด้วยน้ำหนักมือ2ข้างที่เท่าๆกันแล้วงานจะออกมาสวยนะคะ
ตรงนี้แม่แต่มีเทคนิคที่จะบอกนะคะ ถ้าเราหยุดพักงานตรงนี้ไว้ แล้วกลับมาต่องานเราจะจำได้ยังไงว่าเราจะเริ่มต้นพาดข้างไหนก่อน ให้เราสังเกตตรงนี้นะคะ ตรงที่มีปมขึ้นมาตรงนี้ อีกฝั่งหนึ่งจะไม่มีปม อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเชือกเห็นไหมคะ ให้เราเริ่มต้นพาดฝั่งที่มีปมนะคะ เราก็พาดเชือกร่มฝั่งที่มีปมก่อน ฝั่งที่เราจะพาดเชือกร่มฝั่งต่อไปจะต้องเป็นฝั่งที่มีปมตลอดนะคะ ก็ค่อยๆถักแบบนี้ไปจนสุดแถวเลยนะคะ ตรงนี้ปลายไหมที่เหลือแต่ละถุงหรือแต่ละร้านอาจจะเหลือไม่เท่ากันนะคะ ถ้าใครกลัวไหมไม่พอก็อาจจะเผื่อความยาวไปมากกว่า10เท่าได้นะคะ แต่ถ้าใครตัดมาแล้วปลายไหมไม่พอก็ให้ต่อเชือกร่มออกไปอีกนะคะ การต่อก็คือใช้ไฟแช็กลนปลายทั้งสองด้านแล้วกดปลายติดกันนะคะ ตรงนี้ไหมจะเกินมานะคะ เดี๋ยวถักเสร็จแล้วแม่ตาจะตัดปลายไหมแล้วก็เก็บปลายไหมโดยการใช้ไฟแช็กนะคะ ฉะนั้นการถักโครงตะกร้าอุปกรณ์ที่สำคัญเลยก็คือไฟแช็กนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็ให้เราตัดปลายเชือกร่มส่วนเกินออก โดยเหลือไว้ประมาณครึ่งถึง1เซนนะคะเหลือไว้นิดหน่อยประมาณนี้นะคะ เราก็ใช้ไฟแช็กลนเพื่อเก็บปลายไหมนะคะ ต
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนการถักโครงตะกร้าแบบแบนหรือการถักแบบก้ามปูนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปถักเหมือนกันเลยให้รอบตัวตะกร้าเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูขั้นตอนการถักโครงในส่วนอื่นกันค่ะ